เมืองโปเตียวคิดครับที่3พรีเมียร์ลีกนะฮะอีกนั้นเข้ามาเป็นที่1ในกลุ่ม E ครับส่วนเทียนทะเลนั้นเข้ามาเป็นที่2ในกลุ่ม H ครับทีนั้นเป็นต่ออยู่หลายขุมเลยนะเทียนทะเลทำได้เพียงต้องไม่เสียง่ายๆครับอุดมไปด้วยตัวหลีกอย่างคับข้างนะแหมการแข่งขันมันจะเริ่มขึ้นนะยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมๆครับเซนเตอร์คู่เจ้าตุ้มกับพี่แจ๊คครับวิงแบ็กซ้ายเป็นวิทวิงแบ็กขวาโชตะครับนักเตะญี่ปุ่นของกลางครับเจ้าอูดทำเกมนะครับกับธนัทอัดคอมและหน้าเป้านี้ครับคาร์ลอสครับนักเตะปัปปัวกินีครับอูดแทงขึ้นมาอาร์ตของบอลออกไปทางขวาตุ้มเกมแล้วต้องอยู่แล้วว่าจะได้ประตูไวหรือเปล่านะครับเพราะว่าขึ้นไวนะครับตอนนี้พี่แจ็คมงพลาดแล้วโอ้แฮนด์บอลครับจับไม่ดีพอมาเด้งโดนมือครับแหมนี่ได้จังหวะแล้วนะครับโอกาสได้ก่อนแต่เป็นแฮนด์บอลครับบอลมาที่วิทโอ้ได้กับอู๊ดครับโอ้วันนี้ขาดไปหลายคนครับเจ้าท็อปเจ้ากั๊ดเจ้าเกียงเจ้าปานเจ้าจอยเจ้าเบนขาดหลายตัวเหมือนกันครับวันนี้ทางด้านกิจการโอ้ข้ามไปทางขวาสุดเลยครับตุ้มเปิดมาครับเอาบอลลงสวยครับขาล้อยิงเลยบอลโอ้โหไม่เข้าครับเปิดขึ้นหน้ามาอันนี้ถูกยกให้เป็นเต็ง1ของถ้วยบอลแล้วครับกิตอนันต์เรมโป้ตียอกิจครับแล้วครับขึ้นมาก่อนนะอู๊ดขาล้อนหลบสวยเข้าขวาขาล้อนแน่สไลด์บอลกองลงกันแล้วยิงเล่นทางเข้าไปแล้วครับกินนั้นขึ้นนำอย่างว่องไว 1-0 ไวครับแข็งแกร่งกว่าเยอะครับคาร์ลอส
เ
Go!
ดูเกมการแข่งขันนะเหลือ7 นาทีในครึ่งแรกเกมนั้นก็ยังนำอยู่แค่ลูกเดียวนะครับตราบใดที่ยังนำแค่ลูกเดียวนี่ก็ยังประมาทไม่ได้นะฮะมีสิทธิ์โดนตีเสมอได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะฮะตุ้มต่อบอลเหนือเยอะครับพี่แจ็คทางที่คู่ออกไปทางขวาครับตุ้มเจาะไม่ได้ฮะอูดเข้าขวาดึงกลับไปต่อครับตุ้มแหวกขึ้นมาฮะตุ้มหลุดแล้วนะฮะมาจังหวะนี้อาร์ตทอมได้ให้ฟาวครับดีที่ครับไม่มีการเปลี่ยนตัวแต่อย่างใดนะครับดีที่ครับเดี๋ยว6 นาทีหยอดเข้ามาครับมาที่วิทเปิดกลับมาคุยมาที่อูดวิทเล่นกับอูดมาที่อูดจ่ายเข้ามาคาร์ลอสคุยกลับมาครับยังไงฮะโอ้วนสวยครับเราพัดครับวันนี้ก็เอาพัดลงมาช่วยเล่นเลยพัดวนครับพัดเข้าซ้ายไม่ยิงครับแทงทะลุโอ้ไม่ทันนะคงนำแค่1-0เท่านั้นครับพิดานันท์ครับไอ้ดูเป็นสายเกมขึ้นแรกครับ5 นาทีโอ้โหได้หลุดไปยิงครับไม่เข้าครับได้ปองได้ลุ้นเลยนะเนี่ยจะมีหักปากกาเซียนหรือเปล่านะครับอาจจะมีการล้มยักษ์นะฮะ
กลับมาดูลูกเกมนี่2-1นะฮะจุดนั้นโดนยิงไป1 ลูกแล้วนะครับเริ่มมีช่องทางให้เจาะครับแม่ซ้ายกับพัดสมโพธิมาที่พัดมาที่บอมยิงซ้ายในที่ดีซ้ำไปอีกทีไม่เข้านะฮะจับได้ดีครับพัดสวนกลับมาคาร์ลอสล็อกขึ้นมาไหลไปทางขวาครับคาร์ลอสยิงเรียบร้อยครับแม่3-1เลยแล้วหมดครึ่งแรกเลยนะครับในสกอร์นี้3-1ครับ